ดีค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวแบบที่หนูวางไว้ใช่ค่ะให้ไอติมหล่นได้เราจะทำปุกออมสินนะคะจ้ะเป็นรูปตุ๊กตาตัวการ์ตูนนะคะอันนี้เรายังไม่ติดนะคะเราแค่ทดลองว่าเราจะทำยังไงบ้างนะคะนี่คือผมนะคะทำจากเชือกใช่ไหมคะนะคะกับแท่งไอติมเราไม่ได้กินแล้วก็พกไว้นะคะ แต่ว่าเราซื้อมานะคะค่ะมีกล่องใช่ไหมคะแล้วก็มีกล่องแล้วก็มีแท่งไอติมแล้วก็มีเชือกนะคะมีตาตุ๊กตามีบับบู แล้วก็มีบับบูนะคะแล้วก็อุปกรณ์ที่จะทำปากใช่ไหมคะน้ำอิงจะใช้เชือกค่ะแล้วก็กรรไกรต้องให้แม่ช่วยหน่อยนะคะถ้าเด็กเล็กมากค่ะแล้วก็วันนี้เราจะใช้กาวร้อนกาวยางนั่นเองนะคะใช้ปืนกาวร้อนนะคะแล้วหนูก็ต้องให้พ่อแม่ช่วยเลยนะคะแล้วหนูใช้อะไรนะกระดุมมาทำตาใช่ปะแต่ว่าอันนี้ติดไว้ตรงกลางข้างในนะคะแล้ววันนี้หนูคิดว่าหนูจะเอาสติกเกอร์ใช่ไหมหนูจะเอาสติกเกอร์ตัวจุดๆมาทำเป็นปากใช่ไหมโอเคเริ่มได้จะทำยังไงดีก่อนแรกมาติดกาวให้ดูก่อนเถอะค่ะตรงนี้ไหนคะนี่ค่ะติดกาวตรงนี้เลยค่ะอันนี้ก่อนนี่ติดนะติดเลยใครชอบที่เราทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอาเลยนะคะติดให้หน่อยนะคะร้อนมากเลยค่ะมาม่าก็เคยโดนกาวร้อนนะแต่มาม่ายังไม่มาม่าหายแล้วเนาะแต่หนูยังไม่หายโอเคจมูกเจ็บบ้างเลยมาเลยปากค่ะจะเอาปากแล้วค่ะเราจะเพ้นสีเป็นชุดมันดีไหมคะมาได้เนาะแล้วขาหนูเอาไงดีชุดเหมือนเพื่อนจะไปติดปากแล้วค่ะติดปากกันอันที่สามเอาชิดกันดีไหมหรอไม่มาชิดกันหรอหนูจะได้